23 นาทีครับรถเข้าสู่สถานีป้ายธานีในชานชาลาที่1นะครับรถด่วนขบวนที่85ไปทางนครศรีธรรมราชเข้าสู่ว่าโดยเข้าสู่สุราษฎร์ธานีนะครับบริการ45 นาทีครับเดินที่173ไปทางนครศรีธรรมราชเป็นคิวนะ